우리 동영상으로 같이 예배드리는 분들과 함께 다 같이 오늘은 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 고백하도록 ท่า 하겠습니다. นที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะสารภาพด้วยกันในมัทธิวบทที่16ข้อ16ด้วยกันนะครับว่า 시몬 베드로가 대답하여 가로되 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이시니이다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 เรา 바랍니다. อวยพรคนข้างๆของเราครับทุกท่าน 하나님은 그리스도를 보내사 당신을 하나님의 역사 속에 พระเจ้า 부르셨습니다. ทรงประทานพระคิดให้แก่ท่านเพื่อให้ท่านอยู่ในประวัติศาสตร์ 좀 길었죠? ยาวไปใช่ไหมครับ 하나님은 우리에게 그리스도를 보내주셨어요. พระเจ้าทรงประทานพระคิดให้แก่เราครับ 그 증거가 뭐냐? 우리를 부르신 겁니다. หลักฐานนั่นคืออะไรคือการที่พระเจ้าทรงเรียกเราครับ 여러분들은요 ทุก 이 ท่านครับ 세상과 교회가 구별이 돼야 돼요. เราต้องแยกให้ออกระหว่างคริสตจักรกับโลกครับ 다시 말하면 ถ้าพูดใหม่ก็คือ 땅과 하늘이 구별이 เรา 돼야지요. ต้องแยกให้ออกครับระหว่างฟ้าและแผ่นดิน 세상은 성공입니다. โลกใบนี้ต้องประสบความสำเร็จครับ 많은 사람들, 모든 사람들이 성공을 원하죠. ผู้คนมากมายต้องการที่จะประสบความสำเร็จ 근데 교회는 하나님은 구원입니다. แต่คริสตจักรและพระเจ้าให้ความรอดครับ 세상은 행복하기를 원합니다. โลกใบนี้ต้องการที่จะมีความสุข 행복해야지요. ต้องมีความสุขครับ 근데 교회는 하나님은 선교입니다. แต่คริสตจักรและพระเจ้ากลับให้เราทำพันธกิจครับ 땅 끝까지 증인되어서 하는 영혼 구원입니다. คือการกอบกู้จิตวิญญาณจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก 세상은 모든 초점을 미래에 맞춥니다. โลกใบนี้หันจุดโฟกัสทั้งหมดไว้ที่อนาคตครับ 근데 그 미래는 완전하지 แต่ 않습니다. อนาคตที่พวกเขาโฟกัสอยู่นั้นไม่สมบูรณ์ครับ 그래서 교회는 하나님은 영생입니다. เพราะฉะนั้นพระเจ้าและคริสตจักรจึงโฟกัสไปที่ชีวิตนิรันดร์ครับ 그 사실을 여러분들이 예배를 통해서 말씀을 통해서 확인하시고 성취하시기 ขอ 바랍니다. ให้เรายืนยันในความจริงในเรื่องเราเหล่านี้โดยผ่านการนมัสการและขอให้เราตรวจสอบให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตเราครับ 사람 관계라는 제목의 말씀을 가지고 말씀을 나누도록 แบ่งปัน 하겠습니다. โภชนะโดยหัวข้อความสัมพันธ์มนุษย์นะครับ 여러분 세상의 사람들은 복 받기를 원하지요. ทุกท่านครับคนในโลกใบนี้เขาอยากจะได้รับพร 그리고 다른 사람을 위해서 복을 빌어주는 것을 축복이라고 합니다. แล้วการที่เขาอธิษฐานเผื่อคนอื่นนั้นเพื่อที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นได้รับพระพร 근데 성경에서의 복은 어떤 게 복이냐? แต่พระพรในพระคัมภีร์ที่พูดถึงนั้นคืออะไรครับ 소명, การทรงเรียกครับ 곧 하나님으로부터 부르심을 받은 것이 복입니다. การทรงเรียกที่ได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้านั่นแหละครับคือพระพรที่พระคัมภีร์พูดถึง 그래서 하나님은 우리를 부르시기 전에 เพราะฉะนั้นก่อนที่พระเจ้าจะทรงเรียกเรานะครับ 먼저 그리스도를 준비하셨고 พระเจ้าทรงเตรียมพระคริสต์เอาไว้ 창조 때서부터 함께 하셨던 그 그리스도를 보내신 거예요. และทรงมอบพระคริสต์ผู้ทรงอยู่ร่วมกับพระเจ้าตั้งแต่ตอนปฐมกาล 그래서 여러분들이 하나님의 부르심을 받았다는 것이 복 중의 복임을 믿으셔야 돼요. เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเชื่อจริงๆครับว่าพระพรเหนือพระพรคือการที่เราได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าครับ 그 얘기는 뭐냐? 하나님으로부터 시작됨을 얘기하는 겁니다. เป็นการบ่งบอกถึงอะไรเป็นการบ่งบอกถึงจุดเริ่มต้นที่เริ่มต้นจากพระเจ้าครับ 그 실제적인 시작이 바로 지금 우리가 드리는 예배입니다. และจุดเริ่มต้นที่แท้จริงนั้นคือการนมัสการที่เรากำลังนมัสการอยู่ครับ 분명히 세상 사람들은 한 주의 시작을 월요일부터 하거든요. คนบนโลกใบนี้เริ่มต้น1 สัปดาห์โดยวันจันทร์ 그리고 그 주가 끝나는 주일날 그들은 쉽니다. แล้ววันอาทิตย์ที่เป็นจุดจบของสัปดาห์เขาจะหยุดพักครับ 근데 우리는 다르죠. แต่เราไม่เหมือนกัน 주일인 오늘이 우리가 한 주의 시작입니다. วันอาทิตย์ต่างหากครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของ1 สัปดาห์สำหรับเรา 하나님으로부터 힘을 받는 거지요. เป็นเวลาที่เราจะได้รับกำลังใหม่จากพระเจ้า 그리고 세상 가운데로 나가는 겁니다. แล้วออกไปสู่โลกครับ 그 힘이 나를 지켜주는 และ 겁니다. กำลังนั้นแหละครับที่ปกป้องเรา 또 여러분들이요 소명을 이해하셔야 돼요. เพราะฉะนั้นทุกท่านต้องเข้าใจการทรงเรียกครับ 그래야 다음 것이 이해가 เรา 됩니다. ถึงจะเข้าใจในสิ่งต่อมา 그래야 이해되는 것이 뭐냐면 고통이 곧 사명입니다. หลังจากนั้นสิ่งที่เราจะเข้าใจนั่นคือการทนทุกข์คือหน้าที่ครับ 우리가 사는 이 세상은 소명을 받기 전이나 받은 후나 고통스러운 건 마찬가지예요. เพราะว่าโลกใบนี้ไม่ว่าเราจะรับการทรงเรียกหรือไม่ได้รับการทรงเรียกโลกใบนี้ก็ทนทุกข์เหมือนเดิมครับ 소명을 받았다는 것은 내가 변한 거지 세상이 변한 것이 เพราะ 아닙니다. การที่เราได้รับการทรงเรียกเราต่างหากที่เปลี่ยนโลกใบนี้ไม่ได้เปลี่ยนไปครับ
세상은 여전히 고통 가운데 있어요. โลกใบนี้ยังคงอยู่ท่ามกลางความทนทุกข์อยู่ 근데 소명받은 사람에게는 이 고통이 뭐냐? แต่ 사명입니다. สำหรับคนที่ได้รับการทรงเรียกแล้วความทนทุกข์นี้จะเป็นหน้าที่ครับ 욥기서 5장 7절에 보면 ถ้าเราดูในพระธรรมโยบบทที่5ข้อ7นะครับ 인생은 고통을 위해서 났다 บ 그랬어요. อกไว้ว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่อความทุกข์ 불교에서는 이 세상을 고통 바다라고 얘기를 แล้ว 합니다. ในศาสนาพุทธก็พูดว่าโลกใบนี้คือทะเลแห่งความทุกข์ 우리 인생의 시작이 고통으로 시작해서 고통으로 끝나는 ก็ 거예요. หมายความว่าชีวิตมนุษย์เริ่มต้นจากความทนทุกข์และจบลงด้วยความทนทุกข์ครับ 소명 있는 자에게는 그 고통이 사명이요. แต่สำหรับผู้ที่ได้รับการทรงเรียกแล้วความทนทุกข์นั้นจะเป็นหน้าที่ 소명이 없는 자에게는 그 고통 속에서 빠져나오기 위해서 몸부림치는 แต่ 겁니다. สำหรับคนที่ไม่มีการทรงเรียกนั้นเขาก็จะดิ้นรนเพื่อที่จะหลุดพ้นออกจากความทนทุกข์เหล่านั้นครับ 이 사명이 뭐냐? งั้นหน้าที่คืออะไรครับทุกท่าน 사명을 준다는 것은 사명이 있다는 것은 곧 하나님으로부터 말씀을 받는 กา 거예요. รมีหน้าที่นั่นหมายความว่าเรารับพระวจนะจากพระเจ้าแล้วครับ 절대 이 말씀은 세상이 줄 수 없는 นี่คือ 말씀입니다. พระวจนะที่โลกไม่สามารถให้ได้ 세상이 줄 수 없는 것을 교회가 주는 거예요. และสิ่งที่โลกไม่สามารถให้ได้คริสตจักรกลับให้สิ่งนั้นกับเราครับ 그래서 여러분들이 이 말씀을 마음으로 받으면 เพราะฉะนั้นเมื่อเรารับพระวจนะนี้ด้วยใจ 당연히 그 할 수 있는 것이 뭐냐? 기도하게 되는 สิ่ง 겁니다. ที่เราจะทำได้คืออธิษฐานครับ 그래서 무엇을 하는 것이 사명이 아니라 เพราะฉะนั้นหน้าที่ไม่ใช่เราทำอะไรบางอย่าง 소명받은 자에게 하나님이 말씀을 주시고 그 말씀 붙잡고 기도하는 것이 แต่ 사명이에요. สำหรับผู้ที่ได้รับการทรงเรียกของพระเจ้าพระเจ้าจะทรงมอบกันพระวจนะให้กับเขาและผู้ที่มีการทรงเรียกและพระวจนะนั้นสิ่งที่เขาจะสามารถทำได้มีเพียงแค่การอธิษฐานครับ 말씀 붙잡고 기도할 때 แล้วในตอนที่ยึดจับพระวจนะในการอธิษฐาน 어떤 일이 벌어지느냐? เกิดอะไรขึ้น 하나님은 우리를 향해서 역사를 쓰시는 พ 거예요. ระเจ้าจะทรงเขียนประวัติศาสตร์เพื่อเราครับ 말씀 붙잡고 기도하는데 우리가 평안하느냐? ยึดจับพระวจนะอธิษฐานแล้วเรามีสันติสุขไหมครับ 우리가 원하는 좋은 일만 생기느냐? มีแต่เรื่องดีๆที่เราอยากได้ไหมครับ 그렇지 않다는 มัน 겁니다. ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับทุกท่าน 여전히 이 세상은 고통이요. 여전히 이 세상은 문제 가운데 โล 있어요. กใบนี้ยังคงทนทุกข์อยู่และโลกใบนี้ยังคงอยู่ท่ามกลางปัญหาอยู่ 그걸 아시는 하나님께서 우리에게 말씀을 주시고 기도할 수 있도록 그리스도의 이름을 주신 และ 거예요. พระเจ้าที่รู้ถึงความจริงนี้ พระเจ้าจึงมอบพระวจนะและพระทรงมอบพระนามของพระคริสต์ให้เพื่อให้เราสามารถอธิษฐานได้ 여러분 우리가 이 세상을 살다 보면 세상에는 많은 행사들이 ทุก 있습니다. ท่านครับในโลกใบนี้มันมีอีเวนต์เยอะมากนะครับ 여러분 세상에 성공한 사람들 승리한 많은 걸 가진 사람일수록에 기쁜 일에 많이 참석을 하지요. ยิ่งเป็นคนที่มีมั่งคั่งร่ำรวยหรือมีสิ่งที่เป็นของโลกเยอะเนี่ยเขาก็จะไปอีเวนต์ต่างๆที่มีความสุขครับ 예를 들면 ยกตัวอย่าง 많은 것을 가진 사람일수록에 많은 결혼식에 참석을 합니다. ยิ่งเป็นคนที่มีเยอะนะครับเขาก็จะเข้าร่วมกับงานแต่งงานมาก 일반 사람들이 한 달에 한 번 정도 결혼식에 참석한다고 하면 ถ้าคนส่วนใหญ่เขาไปงานแต่งเดือนละครั้ง 정말 많은 인맥을 갖고 있고 많은 것을 갖고 있는 사람은 한 매일 결혼식에 참석할 수도 있겠죠. คนที่มีเยอะหรือว่าคนที่มั่งคั่งเนี่ยเขาอาจจะไปงานแต่งทุกวันก็ได้ 결혼식에 가면 기쁘겠지요. ถ้าไปงานแต่งก็คงจะยินดีถูกไหมครับ 예, 많은 결혼식에 참석해서 많은 기쁨을 누린다면 ถ้าเขาเข้าร่วมงานแต่งมากมาย และเขาได้มีประสบการณ์กับความปิติยินดีมากมาย 반대로 많은 결혼식에는 많은 장례식도 있다는 การ 겁니다. ที่บอกว่ามีงานแต่งเยอะมันเป็นการบ่งบอกด้วยครับว่ามีงานศพเยอะครับ 많은 결혼식에 참석한 사람이 많은 장례식에는 참석 안 하느냐? 참석하는 เพราะ 거지요. คนที่เข้าร่วมงานแต่งเยอะเขาก็จะเข้าร่วมงานศพเยอะเช่นกันครับ 그러니까 우리가 결코 기쁜 것만 봐서는 그 기쁨이 참 기쁨이 아니라는 หมายความ 거예요. ว่าถ้าเราดูแค่ความยินดีความยินดีนั้นไม่ใช่ความยินดีที่สมบูรณ์ครับ 이 땅의 모든 행사는요. เพราะฉะนั้นทุกอีเวนต์ในโลกใบนี้ 기쁘긴 하지만 행사입니다. มันยินดีครับแต่มันจะจบลงแค่อีเวนต์ 무엇이 역사냐? อะไรคือประวัติศาสตร์ 복음 안에 있는 우리들에게 문제가 생기는 그것이 역사예요. การที่ปัญหาเกิดขึ้นกับเราที่อยู่ในประวัติศาสตร์นั่นแหละครับการที่ปัญหาเกิดขึ้นกับเราที่อยู่ในพระคริสต์และข่าวประเสริฐเนี่ยแหละครับคือประวัติศาสตร์ 복음이 없으면 그 문제는 문제로 남을 텐데 ถ้าไม่มีข่าวประเสริฐปัญหานั้นจะจบลงที่ปัญหา 복음 안에 있는 우리에게는 그 문제가 역사가 된다는 แต่สำหรับ 겁니다. เราที่อยู่ในข่าวประเสริฐปัญหาเหล่านั้นจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ครับ 그것을 저와 여러분들이요 오늘 말씀을 통해서
확인해 보시기 แล้ว 바랍니다. เรายืนยันความจริงนี้โดยผ่านพระวจนะในวันนี้นะครับ 오늘은 조금 내용이 가정적인 얘기입니다. เนื้อหาวันนี้จะเป็นเนื้อหาของครอบครัวครับ 사실은 창세기는 가정적인 เอา 얘기죠. เข้าจริงๆปฐมกาลพูดถึงครอบครัวครับ 그래서 첫 번째로 아브라함과 사라의 เพราะ 이야기입니다. ฉะนั้นอย่างแรกครับเป็นเรื่องราวของอับรามและซารายครับ 여러분 아브라함과 사라는요 ทุกท่านครับอับรามและซาราย 부부지요. เขาเป็นสามีภรรยากันถูกไหมครับ 근데 이 두 사람이 하나가 될 수 있는 것은 유일하게 부부입니다. แล้วสิ่งเดียวครับสถานภาพเดียวที่โลกใบนี้สามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้ คือสามีภรรยาครับ 내 자식이지만 아버지와 아들이 하나 될 수 없고 엄마와 딸이 하나 될 수 없어요. ถึงแม้ว่าจะเป็นลูกเรานะครับพ่อกับลูกชายไม่สามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้ แล้วแม่กับลูกสาวไม่สามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้ 그러나 부부는 하나입니다. แต่สามีภรรยาเป็นหนึ่งเดียวกันครับ 우리가 지난주에 말씀이 기억나시죠? สัปดาห์ที่แล้วเราจำพระวจนะได้ถูกไหมครับ 내 몸에서 날짜가 곧 너의 상속자라. ผู้ที่เกิดจากตัวเจ้าคือผู้ที่รับมรดกของเจ้า 그 내 몸이라고 했을 때 그 내 몸은요 아브라함과 사라의 동시에 แล้ว 몸이에요. ตัวเจ้าในหน้าที่นี้บ่งบอกถึงอับรามและซารายพร้อมกันนะครับ 아브라함을 통해서 났는데 그 상대가 누구냐? 사라라는 เกิ 거예요. ดจากอับรามและซาราย 왜냐? 사라와 아브라함은 하나이기 때문에 เพราะว่า 그렇습니다. เขาทั้งสองเป็นหนึ่งเดียวกันครับ 부부는 뭐냐? 하나님이 언약 안에서 짝지어 준 것이 부부예요. สามีภรรยาคืออะไรสามีภรรยาคือผู้ที่พระเจ้าทรงจับให้เป็นคู่กันครับ 그래서 우리가 부부를 얘기할 때 어떻게 얘기하느냐? เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงสามีภรรยาเนี่ยเราพูดยังไง 같은 사람이기 때문에 เพราะว่าเขาเป็นคนคนเดียวกัน 안사람, 바깥사람 이렇게 나누는 ภาษา 겁니다. เกาหลีก็เลยบอกว่าคนในและคนนอกนะครับ 그래서요 아내는 안을 책임지는 เพ 거예요. ราะฉะนั้นภรรยาจึงรับผิดชอบเรื่องราวภายใน 그 가정은 그 아내에 따라서 달라지는 겁니다. ครอบครัวนั้นจะเปลี่ยนไปตามภรรยาครับ 그 가정이 바깥으로 보여질 때는 이제 남자가 바깥에서 책임을 지는 거예요. แล้วเมื่อครอบครัวนั้นอยู่ภายนอกหรือออกไปสู่โลก ผู้ที่รับผิดชอบครอบครัวนั้นก็คือสามี 그래서 가정의 시작 본질은 เพ 부부입니다. ราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นและแก่นแท้ของครอบครัวคือสามีภรรยาครับ 그 부부 사이에 뭔가가 들어가면 그때서부터 문제가 생기기 แต่ 시작하는 ปัญ 거예요. หาจะเริ่มเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อระหว่างสามีและภรรยานั้นมีบางสิ่งเข้าไปแทรกแซงระหว่างกลางนั้น 그 부부 사이에는요 하나님 아니고는 들어갈 수 있는 사람이 없습니다. ในความสัมพันธ์ระหว่างสามีและภรรยา ผู้ที่สามารถเข้าไปแทรกแซงได้มีเพียงแค่พระเจ้าเท่านั้นครับ 그 부부의 양쪽 부모도 들어가서도 안 되고 พ่อแม่ 자녀도 들어가서도 안 되는 거예요. หรือลูกจะเข้าไปแทรกแซงระหว่างสามีภรรยาไม่ได้ 그 부부 관계가 깨지면 그때서부터 문제가 생기는 เพ 겁니다. ราะว่าเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาถูกทำลาย ครอบครัวก็จะถูกทำลายเช่นกันครับ 또 오늘도 그 부부 사이에 문제가 생긴 거예요. เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นเรื่องราวของปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์สามีภรรยาถูกทำลายครับ 사례가 불순종을 한 겁니다. ซาลายอยู่ท่ามกลางการไม่เชื่อฟัง 어떤 불순종을 했느냐? เป็นการไม่เชื่อฟังแบบไหน 하나님은 분명히 사례를 통해서 아브라함을 통해서 자식을 주시겠다고 พ 하셨는데 ระเจ้าบอกอย่างชัดเจนครับว่าพระเจ้าจะทรงมอบลูกให้โดยผ่านอับรามและซาลาย 그것을 불순종한 แต่ 거예요. เขาไม่เชื่อฟังครับ 75세 때 약속하시고 85세가 되도록 증거가 나타나지 않으니까 불신앙한 겁니다. เพราะพระเจ้าสัญญาตอนอายุ 75 แต่ 85 แล้วก็ยังไม่มีลูก เขาก็เลยอยู่ท่ามกลางความไม่เชื่อครับ 그래서 사람의 뜻대로 แล้วเขาก็เลยตามความตั้งใจของมนุษย์ครับ 당시의 세상의 풍습대로 และตามประเพณีของโลกในยุคสมัยนั้น 자기의 여종 하가를 남편한테 보낸 เขา 거예요. ก็เลยมอบหญิงรับใช้ของเขาให้กับอับราม 그냥 결과적으로 자기 생각대로 세상의 풍습대로 믿었다는 것은 뭡니까? แล้วการที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างตามความคิดและความตั้งใจของตัวเอง และตามประเพณีของโลกหมายความว่ายังไงครับ 사례가 하나님을 믿지 않은 것이 아니에요. 믿었는데 자기 방법대로 세상의 풍습을 따라 믿었다는 มัน 거예요. ไม่ได้หมายความว่าซาลายไม่เชื่อพระเจ้านะครับ แต่เขาเชื่อพระเจ้าตามประเพณีของโลกตามความคิดของตัวเอง 그러다 보니까 아브라함 또한 같이 불순종에 빠진 พอ 겁니다. เป็นแบบนี้ปุ๊บอับรามก็เข้าสู่การไม่เชื่อเช่นกันกับซาลายครับ 가정의 질서가 무너진 거예요. แล้วระเบียบของครอบครัวถูกทำลาย 자식을 안 주고 부부로만 살게 할 때 하나님은 그 부부로만 살게 하는 거기에 아브라함과 사례는 만족했어야 돼요. ในตอนที่พระเจ้ายังไม่ให้ลูกนะครับ จริงๆ เขาทั้งสองต้องมีความพอใจกับความสัมพันธ์ และช่วงเวลาที่อยู่กันแค่สามีและภรรยา
하나님이 자식을 주신다고 안 주셨을 때는 그 상황으로 만족해야 되는 เพราะใน 겁니다. ตอนที่พระเจ้าสัญญาแล้วว่าพระเจ้าจะให้แต่พระเจ้ายังไม่ให้นั่นหมายความว่าเราก็ต้องพึงพอใจในสถานการณ์นั้น 거기에 만족해 하지 않으니까 결국 불순종했고 แต่พอไม่พอใจก็อยู่ท่ามกลางความไม่เชื่อ 사례의 불순종에 아브라함이 같이 동조한 거예요. และการไม่เชื่อฟังของซาลายนั้นอับรามก็เห็นร่วมด้วย 시작한 사라도 잘못된 거지만 거기에 같이 한 아브라함도 같은 불신앙 속에 들어간 겁니다. ซาลายที่เริ่มต้นก็ผิดนะครับแต่อับราฮัมที่เห็นด้วยและเข้าร่วมกับความไม่เชื่อนั้นก็ผิดเช่นกัน 그래서 어떤 결과가 나왔느냐? แล้วเกิดผลลัพธ์อะไรขึ้นครับ 결국은 사레와 하갈이 부딪히는 결과가 나왔어요. เกิดกลายเป็นเหตุการณ์ที่ซาลายและฮากานั้นปะทะกัน 그래서 사레와 하갈을 보면요. ถ้าเราดูความสัมพันธ์ของซาลายและฮากานะครับ 하갈은 사레 때문에 가나안 땅에 들어오게 된 여자, 애굽 ฮา 여자입니다. กาเป็นหญิงอียิปต์ที่สามารถเข้ามาอยู่ในคานาอันได้เพราะนางซาลายครับ 당연히 애굽에서 들어올 때 และแน่นอนว่าตอนที่มาจากอียิปต์ 우상을 갖고 들어왔죠. เขาเอาลูกเคารพมาด้วย 애굽은 세상을 의미하는 เพราะ 거니까 อียิปต์บ่งบอกถึงโลก 세상은 반드시 우상을 섬기니까요. และโลกนมัสการลูกเคารพเสมอ 그 하갈이 문제가 된 거예요. แล้วฮากาจึงกลายเป็นปัญหาครับ 정확하게 얘기하면 ถ้าพูดให้ชัดเจนนะครับ 문제의 시작은 하갈이 아닌 사레죠. จุดเริ่มต้นของปัญหาไม่ใช่ฮากาแต่เป็นซาลายครับ 사레가 하갈을 이용해서 เพราะซาลายใช้ฮากา 자기의 목적을 달성하고 싶은 거예요. เพื่อให้เข้าไปสู่ความตั้งใจของตนเอง 여러분 인간적인 생각은요 ทุกท่านครับความคิดแบบมนุษย์นิยมนะครับ 처음엔 맞는 것 같아요. ตอนแรกเราจะดูเหมือนถูกต้องครับ 이성적으로 보면 맞아요. ถ้าเราดูในด้านของตรรกะนะครับ มันก็ถูกต้อง 하나님이 자식을 주시겠다고 했는데 아직 안 주시는 거 보니까 เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะให้ลูก แต่พระเจ้าก็ไม่ให้ลูกสักที 더 여종을 통해서 งั้นเราก็ต้องใช้หญิงรับใช้ของเรานี้ 자식을 얻겠다고 하는 거 แล้วมีลูก 틀려 보이지 않죠. มันดูไม่ได้ผิดถูกไหมครับ 자기 생각에 맞는 것 같은 ใน 거예요. ความคิดของเขาเขาคิดว่ามันถูกครับ 근데 여러분 우리가 하나님 앞에서 우리 인간적인 생각은 처음엔 맞는 것 같지만 나중엔 틀리게 돼 있다는 사실이에요. แต่ความจริงคือต่อหน้าพระเจ้าเมื่อเราใช้ความคิดแบบมนุษย์ต่อหน้าพระเจ้า มันดูเหมือนถูกแต่ท้ายที่สุดแล้วมันจะผิดครับ 반대는 하나님이 하시는 일은 처음엔 틀린 것 같지만 반드시 맞대는 거예요. กลับกันครับสิ่งที่พระเจ้าทรงทำตอนแรกเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ถูก แต่ท้ายที่สุดแล้วมันจะถูกต้องเสมอครับ 그래서 사레와 하갈이요 입장이 바뀌어 버렸어요. เพราะฉะนั้นซาลายกับฮากามุมมองของเขามันกลับกันแล้วครับตอนนี้ 하갈이 임신을 한 겁니다. ฮากาตั้งท้องครับ 임신을 하니까 어떻게 되지요? พอเขาตั้งครรภ์เกิดอะไรขึ้นครับ 자기는 자식이 생겼는데 자기의 주인은 자식이 없어요. เขามีลูกแล้วแต่นายของเขาไม่มีลูก 그러니까 자기가 주인이 되고 싶은 겁니다. แล้วเขาก็อยากจะขึ้นไปเป็นนายเองครับ 여러분 우리 인간의 속성은요. ทุกท่านครับคุณสมบัติหรือลักษณะของมนุษย์นะครับ 기회만 있으면 자기가 주인 되고 싶은 거예요. คือถ้ามีโอกาสอยากมีตัวเองเป็นเจ้าของ 우리 한국 속담에 그런 말이 เพราะ 있습니다. ฉะนั้นในคำสุภาษิตเกาหลีจะมีคำแบบนี้ครับ 서 있는 사람을 앉혀놓으면요. ถ้าให้คนที่ยืนนั่งลง 서 있으면 앉고 싶고 앉혀놓으면 눕고 싶다는 말이 คือ 있어요. มีคำพูดแบบนี้ครับในสุภาษิตเกาหลีว่า ยืนแล้วนั่งนั่งแล้วอยากนอน 동의 입장에서 เพราะฉะนั้นในมุมของคนรับใช้ 주인의 아내가 됐으면은 เขาได้กลายเป็นภรรยาของนาย 겸손해야 될 하갈이 จริงๆฮากาต้องทอมใจ 자기가 주인의 자리에 서서 이 전 주인을 멸시한 거예요. แต่เขากลับทำตรงข้ามครับเขาดูหมิ่นนายของตน 전에는 하늘 같은 주인이었는데 เมื่อก่อนเขาเคยเป็นนายที่อยู่เหนือเขาไปอีก 그 주인은 자식이 없고 자기는 자식이 있다는 이유 하나로 แต่เหตุผลเดียวที่เขาดูหมิ่นเพราะนายของเขาไม่มีลูกแต่เขามีลูก 자기가 마치 주인인 것처럼 전 주인을 멸시한 เขา 겁니다. ก็เลยเริ่มดูหมิ่นนายของตัวเองครับ 그러다 보니 และพอมันเป็นแบบนั้น 당연히 사라가 분노할 수밖에 없죠. ซาลายก็เลยต้องโกรธครับ 그 분노를 และความโกรธนั้น 아브라함이 받아준 거죠. อับราฮัมรับเอาไว้ครับ 그래서 저와 여러분들이 여기서 생각해야 되는 부분이 เพ 뭐냐? ราะฉะนั้นส่วนที่เราจำเป็นที่จะต้องคิดเห็นในเรื่องนี้นะครับ 죄는 속성이 있어요. มีลักษณะของบาปอยู่ครับ
우리가 죄를 지으면 바로 인정하면 되는데 ถ้าเวลาเราบาปทำบาปลงไปแล้วเรายอมรับในเวลานั้นมันจะไม่มีปัญหา 죄를 지으면 변명한다는 거예요. แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับว่าเมื่อเราทำบาปแล้วเราจะอ้างครับ 다른 사람에게 책임을 전가한다는 และโย 거예요. นความผิดให้ผู้อื่น 믿음이라는 게 뭐라 ค 그랬습니까? วามเชื่อคืออะไรครับทุกท่าน 제자리를 지키는 건데 ความเชื่อคือการรักษาที่ที่เราควรจะอยู่ 죄를 지으면 자기가 지켜야 될 자리에서 벗어나는 แต่ 거예요. บาปคือที่ที่เราควรอยู่เรากลับไม่อยู่และเราออกจากที่แห่งนั้นไป 그것이 개인으로 끝나는 것이 아니라 แล้วสิ่งนี้มันจะไม่จบลงแค่ปัญหาส่วนตัวครับ 우리가 지은 그 개인의 죄가 우리의 가정에 우리의 후대에 영향을 미친다는 แต่ 거죠. บาปที่เราทำตัวคนเดียวนั้นมันจะให้ผลกระทบต่อครอบครัวและให้อิทธิพลต่อรุ่นหลัง 그래서 여기서 이 상태로만 끝나는 것이 아니라 그럼 아브라함과 하갈과의 또 문제도 있습니다. แล้วปัญหามันไม่ได้จบแค่นี้ครับปัญหามันเข้าสู่ปัญหาของอับรามและฮากาด้วยครับ 아브라함과 하갈이로 인해서 사레에게 문제가 생긴 거죠. โดยผ่านอับรามและฮากาทำให้เกิดปัญหากับนางซาลาย 하갈이 전에는 사레에게는 종이었었는데 ก่อนหน้านี้ฮากาเคยเป็นหญิงรับใช้ของซาลาย 같은 사람인 하갈이 부인인 사레에게는 종이요 남편인 아브라함에게는 부인이 된 거예요. มันเป็นเหตุการณ์แบบนี้ครับว่าสำหรับซาลายแล้วฮากาคือทาสแต่สำหรับอับราฮัมแล้วฮากากลายเป็นภรรยา 여러분 아까도 말씀드렸지만 한 가정은요 เหมือนกับที่เคยพูดไปตอนช่วงต้นนะครับว่าครอบครัวหนึ่ง 여자가 아내로 바뀐 거예요. ผู้หญิงถูกเปลี่ยนเป็นภรรยา 여자가 며느리가로 바뀐 หรือ 거예요. ผู้หญิงอาจถูกเปลี่ยนเป็นลูกสะใภ้ 여자가 어미가 된 거예요. หรือผู้หญิงถูกเปลี่ยนเป็นแม่ 아내와 며느리와 어미는요 คำว่าภรรยาสะใภ้หรือแม่นะครับ 같은 여자지만 다른 เป็น 여자입니다. ผู้หญิงคนเดียวกันแต่เป็นผู้หญิงที่แตกต่างกันครับ 그들로 인해서 한 가정이 เพราะโดยผ่านพวกเขาเหล่านี้ 부흥이 되고 망하고 하는 คร 거예요. อบครัวนั้นจะพินาศหรือรุ่งก็ขึ้นอยู่กับผู้หญิงครับ 이 사례의 위치가 흔들려 버린 겁니다. มันเลยกลายเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้คือตำแหน่งของซาลายเริ่มสั่นคลอนครับ 그럼 사례한테만 문제가 있었느냐? 하갈한테도 문제가 있는 แล้ว 거예요. ปัญหามีเพียงแค่กับซาลายไหมไม่ครับฮากาก็มีปัญหาเหมือนกัน 하갈의 입장은 여전히 종입니다. ในมุมของฮากายังคงเป็นทาสอยู่ครับ 종이 종의 신분 속에서 아내가 돼야 되는데 แล้วจริงๆเขาต้องอยู่ในสถานะที่เป็นทาสแล้วก็เป็นภรรยาด้วย 그 아내 이상의 것을 원하니까 사라한테 분노를 받을 수밖에 없는 거죠. แต่เขาเริ่มอยากจะได้มากกว่าสิ่งที่การที่เขาเป็นทาสเขาก็เลยได้รับความโกรธแค้นจากซาลายครับ 그래서 결국은 하갈은 도망간 거예요. แล้วสุดท้ายฮากาก็เลยวิ่งหนีครับ 근데 종이 도망가면 어떻게 됩니까? แล้วทุกท่านครับถ้าทาสวิ่งหนีจะเป็นยังไงครับ 그 생명은 보장할 수 없는 거예요. นั่นหมายความว่าชีวิตนั้นจะไม่ได้รับการรับรองแล้ว 그럼 하갈만 그러느냐? แล้วมันมีเพียงแค่ฮากาคนเดียวไหม 자기 배에 있는 자식도 죄인이 되는 거예요. มันจะกลายเป็นว่าเพราะทาสคนนั้นวิ่งหนีลูกที่อยู่ในครรภ์ของเขาก็จะกลายเป็นคนบาปที่หนีทันที 그러한 하갈이 และฮากาที่เป็นแบบนั้น 자식을 가졌음에도 죄인의 신분으로 도망갔을 때 여호와의 사자가 나타나신 거예요. และในเวลานั้นที่เขาอุ้มลูกของเขาแล้ววิ่งหนีไปวิ่งหนีโดยความบาปนั้นทูตของพระเจ้ามาปรากฏต่อหน้าเขาครับ 그래서 결론은 그겁니다. แล้วบทสรุปคืออันนี้ครับ 원래의 자리로 돌아가려는 คือ 거예요. จงกลับไปที่ที่เจ้าควรจะอยู่ 여러분 우리가 순간순간 죄를 지을 수 ทุกท่าน 있어요. ครับในช่วงขณะหนึ่งเราสามารถทำบาปได้ครับ 근데 죄를 지을 때마다 우리가 해야 되는 것이 뭐냐? แต่ทุกๆ ครั้งที่เราทำบาปสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรรู้ไหมครับ 원래의 자리로 돌아가는 กลับ 겁니다. ไปที่ที่เราควรจะอยู่ครับ 그게 하나님이 우리를 향해서 하시고 원하시는 말씀이에요. นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการและนั่นคือพระวจนะคำของพระเจ้าครับ 또 도망간 하갈이 결국은 돌아왔지요. แล้วฮากาที่วิ่งหนีไปสุดท้ายเขาก็กลับมาครับ 도망자면은 자식까지도 죄인이었을 텐데 돌아오니까 아브라함의 육신적인 자손이 된 거예요. ถ้าเขาวิ่งหนีต่อไปก็คงจะกลายเป็นคนบาปและถูกฆ่าไปแล้ว แต่เขาเลือกที่จะกลับมาตามพระวจนะนั้น สุดท้ายลูกของเขาได้เป็นบุตรเนื้อหนังของอับรามครับ 그래서요. เพราะฉะนั้นครับ 아브라함과 하갈의 문제 속에서는 그 두 사람의 문제로만 끝난 것이 아니라 ท่ามกลางปัญหาของอับรามและฮากานะครับมันไม่ได้จบลงแค่ปัญหาของคนสองคนเท่านั้น 나중에 태어난 이삭한테도 문제가 있는 แต่ 거예요. มันจะเป็นปัญหากับอิสอักในอนาคตด้วยครับ 여러분이 여기서 이해하셔야 될 부분이 있습니다. มีส่วนหนึ่งที่ทุกท่านต้องทำความเข้าใจนะครับ
바른 믿음으로 시작하면요. ถ้าเราเริ่มต้นด้วยความเชื่อที่ถูกต้อง 그 믿음의 증거가 믿음으로 나타납니다. ผลของความเชื่อที่ถูกต้องนั้นจะปรากฏออกมาเป็นความเชื่อครับ 근데 그 믿음이 내가 동기가 들어간 믿음이면 แต่กลับกันถ้าการเริ่มต้นของความเชื่อของเราเป็นความเชื่อที่มีแรงจูงใจของเราเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย 그 열매는 인간적인 문제로 나타난다는 ผล 거예요. ลัพธ์นั้นจะปรากฏออกมาเป็นปัญหาแบบมนุษย์ครับ 감사하게도 이삭에게는요. แต่สิ่งที่น่าขอบพระคุณนะครับสำหรับอิสอัคแล้ว 그 많은 문제를 거친 아브라함이 정말 믿음으로 성숙해 있을 때 그 믿음을 유산으로 물려받은 거예요. เขาเป็นคนที่ได้รับมรดกของความเชื่อของอับราฮัมในตอนที่อับราฮัมเติบโตในความเชื่อแบบแท้จริงแล้ว 그러니까 우리 후대들 입장에서는 เพราะฉะนั้นในมุมของรุ่นหลังนะครับ 부모들의 좋은 점은 받아들이고 สิ่งที่เป็นผลสิ่งที่ดีของพ่อแม่ก็ยอมรับ 부족한 점은 반면 교사로 삼는 거예요. และส่วนที่ไม่ดีของพ่อแม่เราต้องเรียนรู้ครับ 그래서 결론적으로 말씀을 드리면 เพราะฉะนั้นในบทสรุปของวันนี้ครับ 오늘의 결론은 부엘라 헤로라는 말씀이에요. หัวข้อบทสรุปของวันนี้คือเบเออลาไฮลอยครับ 그 뜻은 나를 감찰하시는 살아계시는 하나님의 우물이라는 뜻인데요. ความหมายคือบ่อน้ำของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ผู้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์ 하나님은 나를 늘 감찰하고 계시다는 ห 거예요. มายความว่าอะไรครับหมายความว่าพระเจ้าทรงตรวจสอบหรือมองมาที่เราตลอด 우리가 어디에 있든지 하나님은 우리를 지켜보시고 ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนพระเจ้าทรงเฝ้าดูเรา 보호하시고 ทรงปกป้องเรา 위기 때마다 나타나신다는 และ 거예요. ทรงปรากฏทุกครั้งในยามวิกฤต 그 증거가 어디에서 나타나느냐? แล้วหลักฐานนั้นปรากฏออกมาจากอะไรรู้ไหมครับ 아브라함의 육신적인 자녀, 하갈의 자녀 이스마엘에게 나타난 거예요. เพราะมันปรากฏออกมาในอิชมาเอลที่เป็นลูกของอับราฮัมเนื้อหนังและฮากาครับ 하갈이 도망한 상태에 있을 때 ในช่วงเวลานั้นที่ฮากาวิ่งหนี 주의 사자를 통해서 하나님이 지어주신 이름이 이스마엘입니다. นามที่พระเจ้าทรงตั้งให้ในเวลานั้นโดยผ่านทูตของพระเจ้าคืออิชมาเอลครับ 그 뜻은 하나님이 들으셨다는 거예요. ความหมายของอิชมาเอลคือพระเจ้าทรงรับฟังครับ 그 하갈이 그 이름을 가지고 아브라함한테 얘기했더니 아브라함이 그 이름을 인정하고 그 이름으로 불러준 และ 거예요. เมื่อฮากาพูดเรื่องนี้กับอับรามนะครับอับรามก็ยอมรับแล้วก็ตั้งชื่อลูกของเขาแบบนั้น 그렇다면 이 이름은 นั่นหมายความว่าชื่อนี้ 하나님이 직접 지어주신 พระ 거예요. เจ้าเป็นคนตั้งชื่อให้เขาครับ 그것도 성경에서 아직 태어나기 전에 먼저 지어준 가장 최초의 이름이 이스마엘이라는 แล้ว 거예요. ชื่อแรกที่พระเจ้าทรงตั้งให้คืออิชมาเอลนะครับ 여러분 이름을 지어줬다는 것은 ทุกท่านครับการตั้งชื่อให้ 자기 소유라는 겁니다. เป็นการบอกว่าเป็นของเราถูกไหม 하나님이 직접 이름을 지어주신 그 이스마엘은 하나님이 보시기에 이스마엘은 자기 소유라는 거예요. นั่นหมายความว่าการที่พระเจ้าทรงตั้งชื่อให้กับอิชมาเอลนั่นเป็นการบ่งบอกว่าอิชมาเอลเป็นของพระเจ้า 자기 소유라는 건 뭐죠? การที่เป็นของเรานั้นมันหมายความว่า 당연히 อะไรครับ 끝까지 책임지는 หมาย 거지요. ความว่ารับผิดชอบจนถึงที่สุดครับ 그러면서 이 이스마엘에게 세상의 것을 많이 주시겠다고 약속한 게 오늘 본문 แล้ว 내용이에요. ข้อพระคัมภีร์ในวันนี้คือฉากที่พระเจ้าทรงสัญญาว่าพระเจ้าจะทรงมอบสิ่งที่เป็นของโลกให้กับอิชมาเอล 왜 하나님께서 우리에게 이 말씀을 주시는 แล้ว 겁니까? ทำไมพระเจ้าต้องให้พระวจนะนี้แก่เราครับ 육신의 자녀인 이스마엘에게도 하나님은 끝까지 보호하시고 인도하시고 세상의 것을 주신다는 거예요. ขนาดอิชมาเอลที่เป็นลูกทางเนื้อหนัง พระเจ้าก็ทรงปกป้องดูแลรักษาและนำจนถึงที่สุด 그렇다면 저와 여러분들은 누굽니까? งั้นเราเป็นใครครับทุกท่าน 우리는 이방인이에요. เราเป็นคนต่างชาติถูกไหมครับ 유대인들이 봤을 때 이스라엘 사람들이 봤을 때 우리는 ในมุม 이방인입니다. ของคุณยิวในมุมของอิสราเอลเราเป็นคนต่างชาติ 근데 이방인이지만 우리는 แต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนต่างชาติ 약속의 믿음의 แต่ 자손이에요. เราเป็นลูกหลานแห่งความเชื่อและพันธสัญญาครับ 그래서 저와 여러분들이요. เพราะฉะนั้นสำหรับเรานะครับ 우리가 비록 이방인이지만이 มัน 아닙니다. ไม่ใช่ว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นต่างชาติ ไม่ใช่ประโยคนี้ครับ 비록 이방인이 아니라 우리가 어떻게 이방인인데 ไม่ใช่ถึงแม้ว่าแต่ต้องเป็นอย่างไรครับ 약속의 자손의 후손 속으로 들어갔느냐 เรา 이거예요. สามารถจะเป็นลูกในพันธสัญญาได้อย่างไร 기적이 아니군. ถ้าไม่ใช่ปาฏิหาริย์ 은혜가 아니군. ถ้าไม่ใช่พระคุณ 믿음이 아니고는 ถ้าไม่ใช่ความเชื่อ 어떤 다른 방법으로 우리가 그 약속의 자손의 족보 속으로
그 세계 속으로 들어갈 수가 있습니까? มีอะไรที่สามารถให้เราเข้าไปอยู่ในลำดับพงศ์พันธุ์ของผู้ที่เป็นลูกหลานในความเชื่อและพันธสัญญาได้บ้างครับ 여러분 아브라함이 믿음의 조상이 되는 것이 왜 중요하느냐? ทุกท่านครับทำไมการที่อับรามเป็นบัพบุรุษแห่งความเชื่อถึงสำคัญทราบไหมครับ 우리의 구원자 되시는 그리스도가 그 아브라함의 육신적인 후손으로 오셨다는 เพราะพระ 거예요. เยซูคริสต์ทรงมาเป็นลูกหลานของอับราฮัมในด้านของเนื้อหนัง 그래서 그 믿음의 조상 아브라함을 우리가 믿음의 조상이라고 믿을 때 และในตอนที่เราเชื่อว่าอับราฮัมนั้นเป็นบิดาเป็นบัพบุรุษแห่งความเชื่อ 하나님은 그리스도 안에서 우리를 믿음의 약속의 자손으로 인정하신다는 พ 거예요. ระเจ้าจะทรงยอมรับเราที่อยู่ในพระคริสต์ที่เป็นลูกหลานแห่งพันธสัญญาและความเชื่อครับ 이거 한 가지 때문에 우리가 지금 많은 설명을 한 เพราะควา 겁니다. มจริงในเรื่องนี้ข้อเดียวอาจารย์จึงพูดมาจนถึงตอนนี้ครับ 그래서 우리가 비록 이방인이 아니라 어떻게 이방인인 우리가 했느냐고 감사해야 되는 เพราะฉะนั้น 거예요. ขอให้เราอย่าอยู่ในคำว่าถึงแม้ว่าครับแต่ขอให้เราอยู่ในคำว่าอย่างไร และได้ค้นพบถึงการขอบพระคุณที่เราได้สามารถมาอยู่ในสถานภาพนี้ 어떻게 우리가 이방인인데 약속의 자손이 됐느냐? เราเป็นลูกเราเป็นคนต่างชาติแต่สามารถเป็นลูกแห่งพันธสัญญาได้อย่างไรครับ 기적이요 은혜라고 할 수 있는 믿음으로 된 겁니다. เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยปาฏิหาริย์และพระคุณที่ชื่อว่าความเชื่อครับ 그 믿음은 뭐냐? และความเชื่อนั้นคืออะไร 오늘이 아니라 내일을 바라보는 ไม่ 거예요. ใช่มองไปที่วันนี้แต่มองไปที่พรุ่งนี้ครับ 세상은 내일이 아니라 오늘을 바라보지만 โลกใบนี้ไม่ได้มองพรุ่งนี้แต่เขามองวันนี้ 우리는 오늘이 아닌 영원한 내일을 바라보는 แต่ 거예요. สำหรับเราแล้วเราไม่ได้มองดูที่วันนี้แต่เรามองดูที่วันพรุ่งนี้ที่ชื่อว่าชีวิตนิรันดร์ 여러분 오늘은 보이지만 내일은 안 ทุกท่าน 보이잖아요. ครับวันนี้เรามองเห็นได้แต่พรุ่งนี้เรามองไม่เห็นถูกไหมครับ 그래서 보이는 것이 아닌 보이지 않는 것을 따라가는 것이 เพราะฉะนั้น 믿음이에요. ความเชื่อคือการตามในสิ่งที่ตามองไม่เห็น 다른 말로 하면 가정을 따라가는 게 아니라 본질을 따라가는 ถ้าพู 거예요. ดในอีกอย่างหนึ่งคือไม่ใช่ตามหรือไม่ใช่มองที่กระบวนการแต่มองไปที่แก่นแท้ 가정은 틀릴 수도 있고 다를 수도 있기 때문에 항상 우리는 본질로 돌아가는 เพราะกระบ 거예요. วนการอาจจะผิดพลาดได้อาจจะล้มเหลวได้ แต่แก่นแท้ไม่มีวันเปลี่ยนครับ 그때 우리는 약속의 자손으로서 แล้วในตอนนั้นเองครับ 생기는 인간이기 때문에 갖는 감정이 있지요. เราจะมีความรู้สึกที่เกิดขึ้น เพราะเราเป็นลูกแห่งพันธสัญญา 그 감정이 뭐냐? ความ 설레임입니다. รู้สึกนั้นคือความตื่นเต้นครับ 저와 여러분들이 이방인인데 약속의 자손의 그 족보 속으로 들어갔다. เราเป็นคนต่างชาติแต่ได้อยู่ในลูกหลานของพันธสัญญา 혹시 내 능력이 아닌 하나님의 일방적인 은혜 속에 우리의 하나님의 인도하심 속에 우리가 부르심 속에 약속의 자손이 됐다. ไม่ใช่ด้วยกำลังของเราแต่พระเจ้าด้วยพระคุณและความเชื่อพระเจ้าทรงมอบให้เราเป็นลูกหลานแห่งความเชื่อ 당연히 진짜라면 사실이라면 설레야 되는 거 아닙니까? ถ้ามันเป็นความจริงเราต้องตื่นเต้นถูกไหมครับ 우리 연약해 보이는 자녀가 아주 강한 힘 있는 배우자를 만났다. 감사한 거잖아요. การที่ลูกของเราได้เจอกับผู้แต่งงานที่มีอำนาจมีกำลังมีความแข็งแกร่ง ก็เป็นเรื่องน่าขอบพระคุณ 표현이 그렇지만 อาจจะคำพูดฟังดูแปลกๆนะครับ 우리 같이 연약한 죄인일 수밖에 없는 우리가 이 그리스도의 족보 속으로 들어갔다. 이거는 แต่ 기적이지요. เราที่อ่อนแอขนาดนี้สามารถที่จะอยู่ในสายตระกูลของพระคริสต์ได้ นี่แหละอัศจรรย์แล้ว 그렇다면 우리를 불러주신 하나님 앞에 나올 때 우리는 당연히 설레야 되는 งั้น 거지요. การที่เราจะมายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าที่ทรงเปลี่ยนเรา เราก็ต้องตื่นเต้นครับ 당연히 기쁨으로 나와야죠. แล้วต้องออกมาด้วยความยินดี 그 기쁨이 และความยินดีนั้น 설레임을 체험했을 때 오는 게 뭐냐? เมื่อเรามีประสบการณ์กับความยินดีและความตื่นเต้นนั้นคืออะไรรู้ไหมครับ 하나님과 나와의 개인적인 고요함이에요. เราจะมีความเงียบสงบระหว่างเรากับพระเจ้าส่วนตัว 그게 결국은 평안함으로 나타나는 แล้วสิ่งนั้นจะ 겁니다. ปรากฏออกมาเป็นสันติสุขครับ 여러분 천국의 기준이 있대요. ทุกท่านครับโลกใบนี้บอกว่ามีมาตรฐานของแผ่นดินสวรรค์อยู่ 우리가 마지막 심판을 받을 때 เขาบอกว่าในตอนที่เรารับการพิพากษาสุดท้าย 두 가지를 질문한다는 거예요. จะมีการตั้งคำถามสองข้อ 첫 번째 질문, คำถามแรก 기쁨을 찾았는가? คุณได้พบความยินดีแล้วหรือ 여러분 그리스도를 만난 거는 하나님의 자녀가 된 거는 복음이 있는 것은
기쁜 거예요. ท่านครับการที่เราได้พบกับพระเจ้าพบกับพระคริสต์และได้ค้นพบและอยู่ร่วมกับพระคริสต์จริงๆมันคือความปิติยินดีนะครับ 세상에 있다가 없어지는 기쁨이 아닌 영원한 기쁨을 찾은 거예요. ไม่ใช่ค้นพบความยินดีของโลกแต่เราได้ค้นพบความยินดีที่จะเป็นนิรันดร์ 그럴싸한 질문이죠. เป็นคำถามที่ make sense ถูกไหมครับ 당신은 기쁨을 찾았는가? ว่าคุณได้พบความยินดีแล้วหรือไม่ 그 기쁨을 찾은 자가 들어갈 수 있는 곳이 천국이라는 แล้วส 거예요. ถานที่ที่คนที่ค้นพบความยินดีนั้นถึงจะเข้าไปได้นั่นคือแผ่นดินสวรรค์ครับ 근데 그 하나에 덧붙이는 게 뭐냐? 두 번째가 แล้วคำถามที่สองที่เขาจะถามครับ 당신의 인생을 통해서 다른 사람이 기뻐하는가? โดยผ่านชีวิตของคุณคนรอบข้างของคุณหรือคนอื่นนั้นมีความยินดีหรือไม่ 내 인생이 다른 사람을 기쁘게 했느냐 หรือถ้า 이겁니다. พูดง่ายๆครับชีวิตเราทำให้คนอื่นยินดีแล้วหรือไม่ 여러분 우리가 어떻게 다른 인생을 기쁘게 할 수 ทุก 있을까요? ท่านครับเราจะสามารถที่จะให้ชีวิตของเรานั้นสร้างความยินดีให้กับคนอื่นได้ยังไงครับ 방법은 한 วิ 가지입니다. ธีการอย่างเดียวครับ 내가 기쁜 คือ 거예요. การที่เรายินดีก่อน 내가 기쁜 것이 곧 다른 사람이 기뻐할 수 있는 การที่ 거예요. เราปิติยินดีจริง ๆ มันสามารถทำให้คนอื่นปิติยินดีได้ 어떤 사람이 슬픈 사람을 만나고 가기를 원합니까? มีใครในโลกใบนี้ที่อยากจะไปหาคนเศร้าบ้างครับ 기쁜 사람을 만나 같이 기뻐하기를 เขา 원하지요. อยากจะพบกับคนที่มีความปิติยินดีและยินดีร่วมกับเขาต่างหาก 그래서 내가 기쁨을 찾고 งั้นเราก็ต้องค้นพบความยินดีนั้นครับ 기쁨을 찾은 나를 통해서 และโดยผ่านเราที่ค้นพบความปิติยินดีนั้น 다른 사람이 기뻐할 때 คนอื่นจะมีความปิติยินดีด้วย 거기는 이미 천국이 된 거예요. ที่แห่งนั้นแหละครับแผ่นดินสวรรค์แล้ว 그걸 우리가 다른 말로 하면 งั้นถ้าเราพูดเป็นอีกคำหนึ่งเลยครับ 기쁨을 찾은 것이 곧 복음을 가진 การ 겁니다. ที่เราพบความปิติยินดีนั้นคือการที่เราได้เจอกับข่าวประเสริฐครับ 비록 이 세상에 살면서 때로는 고통이 있고 때로는 문제가 있을지 ถึง 모르지만 แม้ว่าในการที่เราใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อาจจะมีความทนทุกข์หรือมีความยากลำบากเกิดขึ้นก็ตาม 그 고통과 문제가 복음과 비교할 수 없기에 แต่เพราะความทนทุกข์และความเจ็บปวดเหล่านั้นไม่สามารถเปรียบเทียบกับข่าวประเสริฐได้ 우리가 순간은 속을 수 있지만 เราอาจจะถูกหลอกในขณะหนึ่งได้ครับ 그 복음으로 기뻐하는 거예요. แต่เราสามารถยินดีด้วยข่าวประเสริฐนั้นได้ 그때 그런 나를 보고 같이 기뻐하는 그것이 바로 และ 전도입니다. การที่ผู้คนเห็นความยินดีของเรานั่นแหละครับคือการประกาศ 그래서 우리가 복음과 전도 속에 있는 그것이 천국이요. เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ในข่าวประเสริฐและการประกาศนั้นนั่นแหละครับแผ่นดินสวรรค์ 천국에 가기 전에 이 땅에서 누려야 되는 แล้ว 거라고. นั่นคือสิ่งที่เราต้องชื่นชมยินดีก่อนที่เราจะไปแผ่นดินสวรรค์ครับ 그래서 우리가 하나님이 우리에게 만남을 주셨어요. เพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงมอบการพบเจอให้กับเราครับ 첫째는 그리스도를 통해서 하나님을 만난 อ 거예요. ย่างแรกคือการที่เราได้พบกับพระคริสต์เราได้เจอกับพระคริสต์และได้อยู่ร่วมกับพระเจ้า 이제 그 만남이 내 주변에서 나와 함께하는 사람들과의 만남이에요. และการพบเจอนั้นถูกเชื่อมไปสู่การพบเจอระหว่างเรากับคนรอบข้าง 어떻게 80억 인구 중에 ใน 8,000 ล้านคน 내 옆에 있는 이 사람을 만날 수 เรา 있습니까? ได้เจอคนนั่งข้างๆเราได้ยังไงครับ 그건 완벽한 하나님의 준비예요. มันคือการเตรียมพร้อมอันสมบูรณ์แบบของพระเจ้า 그 관계를 이어가는 건 우리 사람의 노력입니다. และการที่ต่อเนื่องในความสัมพันธ์นั้นขึ้นอยู่กับมนุษย์ครับ 사람은 관계 속에 있을 때 그 사람을 사람이라고 하는 거예요. เราเรียกมนุษย์ก็ต่อเมื่อเขาอยู่ในความสัมพันธ์ 그래서 사람 관계를 가지고 사람답게 사는 거. เพราะฉะนั้นมีความสัมพันธ์มนุษย์และดำเนินชีวิตสมกับเป็นมนุษย์ 그건 첫째 그리스도를 만나는 거예요. อย่างแรกคือต้องพบกับพระคริสต์ก่อน 그리스도 안에서 하나님이 준비하신 사람을 만나는 거예요. แล้วได้พบกับคนที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ในพระคริสต์ 그 사람 관계가 하나님이 원하시는 관계 속에 있을 때 และเมื่อความสัมพันธ์ของมนุษย์นั้นอยู่ในความสัมพันธ์ที่พระเจ้าทรงพอพระทัย 우리는 그 사람 관계를 통해서 โดยผ่านความสัมพันธ์มนุษย์นั้นแหละครับ 하나님이 원하시는 삶을 살 수 있다는 겁니다. ที่เราจะดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าทรงต้องการ 우리는 할 수 없다고 하더라도 ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราทำไม่ได้ 하나님은 우리와 함께 부엘라 헤로라는 말씀으로 함께 하시는 거예요. พระเจ้าทรงอยู่ร่วมกับเราโดยผ่านพระวจนะเบลาไฮโลยครับ 언제나 어디서나 ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ 우리를 감찰하고 계시는 살아계신 하나님이라는 พระ 겁니다. เจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ที่ทรงเฝ้ามองดูเรา 오늘 우리 이 시간 แล้วก็ในเวลานี้นะครับ 새신자가 있기 때문에 우리 세례식을 거행하도록 ต่อ 하겠습니다. ไปเราจะดำเนินพิธีปฏิสมาด้วยกันนะครับ 기도하겠습니다. อธิษฐานด้วยกันครับ 내가 매일 십자가 앞에 가까이 가오니 구세주의 복의 피로소 나를 정케 하소서. ในทุกๆวันข้าพระองค์ไปยืนเข้าใกล้พระองค์โดยพระโลหิตของพระองค์
살아계신 하나님 아버지 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ 우리의 삶이 날마다 십자가 앞으로 나아가는 삶이 되게 하여 ขอให้ชี 주옵소서. วิตของเรานั้นจะเป็นชีวิตที่เข้าใกล้ไม้กางเขนของพระองค์ในทุกๆวัน 날마다 그 구세주의 그 보배로운 피로 감사하게 하여 ขอ 주옵소서. ให้ในทุกๆวันของเราจะขอบพระคุณด้วยโลหิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์นั้น 오늘도 그 그리스도의 보혈의 피에 감사해서 하나님 앞에 물질을 ใน 드렸습니다. วันนี้เราผู้คนที่ขอพระคุณในพระโลหิตของพระองค์นั้นได้มาถวายทรัพย์แด่พระองค์ 드린 손길을 축복하여 주사 เพราะพระองค์จะทรงอวยพรมือทุกมือที่ถวายทรัพย์เข้ามา 세상 가운데 십자가의 증인이 되는 삶을 허락하여 เพราะ 주옵소서. พระองค์จะทรงอนุญาตให้ชีวิตของเขานั้นจะเป็นชีวิตที่เป็นพยานถึงไม้กางเขนต่อหน้าโลกใบนี้ 그 개인과 가문과 후대의 역사 속에 있는 삶이 되게 하여 ขอให้ชี 주옵소서. วิตของเขานั้นจะเป็นส่วนตัวครอบครัวและรุ่นหลังที่อยู่ในประวัติศาสตร์ที่พระองค์จะทรงทำการงาน 이 물질이 쓰여지는 곳에 ขอให้ทุกๆที่ที่ทรัพย์นี้ถูกใช้งาน 십자가의 비밀을 아는 자들이 돌아올 수 있도록 역사하여 ขอพระองค์จะ 주옵소서. ทรงทำการงานที่เราผู้คนที่จะตระหนักในการงานของไม้กางเขนของพระองค์ด้วย 만왕의 왕 되신 우리 주 예수 그리스도의 ใน 은혜와 เวลานี้โดยพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ 하나님 아버지의 사랑하심과 성령님의 역사하심이 ความรักที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระบิดาและการงานขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ 사람 관계 속에 그리스도가 주인 되기를 เหนื 원하는 อศีรษะของผู้ที่ต้องการที่จะให้ในความสัมพันธ์มนุษย์นั้นจะมีพระคริสต์เป็นเจ้าของ 이 자리에 머리 숙인 하나님의 백성들 머리머리 เหนือ 위에 ศีรษะประชากรของพระองค์ที่ก้มศีรษะลงในเวลานี้ 동영상으로 함께 예배드리는 우리 동역자들 머리머리 เหนือ 위에 ศีรษะของผู้ลงพันธกิจที่นมัสการอยู่ผ่านทางออนไลน์ 이들이 하고자 하는 모든 사역과 사업과 학업 เหนื 위에 อการงานพันธกิจการเรียนและธุรกิจของเขาทั้งหลาย 이들의 기도응답에 대한 참 믿음 เหนื 위에 อความเชื่อของคำตอบของการอธิษฐานของพวกเขา 이제로부터 영원까지 항상 함께 พระองค์จะทรง 계실지어다. อยู่ร่วมกับเขาทั้งหลายสืบไปเป็นนิจ 아멘.